ตุนไปไหนไปเก็บเกาลัดป่าไปเก็บมะกอกในป่าจริงๆวินนิ่งไปไหนวินนิ่งไม่มาเลยวันนี้วินนิ่งติดเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูเกาลัดนครพนมโอ้เห็ดอะไรเนี่ย2 ต้นเลยครับเห็ดอะไรก็ไม่รู้สีเหลืองครับเจอต้นแล้วนี่ฝนตกน้ำขังถ้วยยางพารานี่มันเป็นอย่างนี้ครับนี่มันแตกออกมาจากผลก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนเกาลัดไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะหากันอีกทำไมคุณมองเห็นนะนี่อ้าวนี่มองไม่เห็นนะจ๊ะถ้ามันแตกอยู่อย่างนี้แสดงว่ามันจะต้องมีเม็ดอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นี่เจอแล้วไหมนี่เจออีกแล้วเม็ดหนึ่งได้2 เม็ดนี่อีกนี่อีกโอ้โห3 เม็ดเลยอ่ะนี่ได้4 เม็ดนู่นเราต้องดูที่มันแตกตรงนี้มันจะอยู่ไม่ไกลกันหรอกผลมันแตกอยู่นี้เม็ดมันก็อยู่นี่บรรยากาศครับในสวนยางครับผลมันอยู่ข้างบนนู่นนี่เหมือนเงาะนะครับไหนโอ้โหให้เยอะแล้วระหว่างที่เราหาเก็บกันนะครับแล้วก็มาเจอนี่ครับมันคืออะไรเหมือนพวงองุ่นเลยครับมีใครรู้จักบ้างมีเครือนี่เป็นพวงเลยพวงก็มีแค่ตะปูทางโดยต้นมันเป็นดิน